คุณว่าถ้าพวกเราตายไปอ่ะเราจะไปไหนต่อวะทำไมอยู่ๆมึงทำอย่างนี้วะไม่รู้ดิกูรู้สึกว่าถึงกูจะอยู่หรือกูจะตายไปอ่ะมันก็ไม่ต่างกันหรอกยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องตายอยู่ดีเปล่าวะแต่จริงๆกูว่ามนุษย์เราก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถทำได้หรือเปล่าคงไม่เข้าใจกูอ่ะไม่รู้หรอกก็อยู่กูอยู่คนเดียวอ่ะกูโดดเดี่ยวแค่ไหนกูอาจจะไม่เข้าใจมึงจริงก็ได้มึงว่าที่นี่เป็นไงโอเคป่ะไม่อ่ะกูรู้สึกไม่ค่อยชอบอ่ะแล้วมึงรู้สึกยังไงวะกูว่ามันเหมือนโรงพยาบาลเลยว่ะอะไรทำมึงคิดอย่างนั้นวะรู้ดิกูแค่รู้สึกเหนื่อยอ่ะทำไมวะกูคงแค่เหนื่อยแหละหรอวะแต่กูว่ามันก็ดีนะตึกก็สวยคนก็โอเคนานด้วยวะโทษทีวะแล้วมึงมีอะไรอ่ะรู้ว่ากูคงไม่ได้ไปต่อแล้ววะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเปล่ากูไม่รู้จะเริ่มไงดีอ่ะมีอะไรมึงพูดมาเหอะกูคิดถึงแม่เดี๋ยวมีนาก็ออกมาแล้วนี่ไม่เป็นไรหรอกเออแต่มันไม่ใช่แค่นั้นไงแล้วมีอะไรกันกูยื่นบัญชีมอทอไปแล้วนะตอนไหนวะอาทิตย์ที่แล้วก็ดีแล้วนี่มึงมีอะไรอ่ะมึงว่ากูทำถูกแล้วใช่ป่าวะเอาจริงกูก็บอกไม่ได้ว่ะกูไม่เข้าใจเลยว่ะจริงๆกูคุยกับพ่อกูแล้วนะเว้ยเขาอาจจะช่วยทำให้แม่มึงออกมาเร็วขึ้นก็ได้นะมันไม่มีหรอกเว้ยเรื่องแบบนั้นน่ะคดีมันจบไปแล้วกูคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละเฮ้ยอย่ามึงท้อดิวะมันอาจจะมีทางอื่นที่ทำให้มันแบบดีขึ้นไม่มีหรอกเว้ยพวกเขาปิดทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็ทำได้แค่รอวันที่แม่กูจะออกมาอย่างเดียวอะเอาละมึงอย่าคิดมากเลยเว้ยมันมีคนอื่นที่ลำบากกว่ามึงเยอะแยะอ่ะมึงลองนึกถึงแม่มึงดูนะเว้ยเขาอยู่ข้างในอ่ะเขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่มึงอยู่ข้างนอกมันมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายเลยที่มึงจะทำได้นะเว้ยเอางี้ป่ะเดี๋ยวกูช่วยมึงแบบหางานพัฒนาไหมไม่ต้องเลยเว้ยกูไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยเว้ยที่กูอยากคุยกับมึงเนี่ยกูไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากมึงเลยนะเว้ยกูแค่ต้องการให้มึงฟังกูหน่อยฟังกูมึงรู้ไหมทุกวันเนี้ยกูกลับบ้านไปกูไม่รู้จะคุยกับใครเลยเว้ยกับพ่อกูพูดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้งที่กูเริ่มพูดเรื่องเนี้ยพ่อกูจะร้องไห้ตลอดเวลากับน้องกูก็ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องมันหนีไปทำไมวะเพราะตัวแม่งไม่สนอะไรเลยเว้ยพอเจอเรื่องมันหนีนานๆเข้าอ่ะมึงรู้ปะว่ามันรู้สึกไงแม่งโคตรโดดเดี่ยวเลยวะความฝันคืออะไรวะฝันแบบไหนอ่ะมึงเชื่อว่า
การที่คนเราทำตามสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะชีวิตเราจะมีความสุขจริงๆเปล่าวะแล้วความสุขของมึงคืออะไรอ่ะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรมั้งกูไม่อยากอยู่ตัวคนเดียวมันคงเป็นสิ่งเดียวที่กูรู้แล้วมันก็เป็นสิ่งเดียวที่กูต้องอยู่กับมัน